สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ปัจจุบันสาเหตุการตายของคนในโลกนี้ประมาณ 80% มาจากโรคเรื้อรังซึ่งโรคเหล่านี้ต้องกินยารักษากันตลอดชีวิตทำให้สูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาจำนวนมากโรคเหล่านี้มักเป็นในผู้สูงอายุได้แก่โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมะเร็งโรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคนอนไม่หลับหลอดเลือดหัวใจตีบไขมันในเส้นเลือดและอื่นๆโรคเหล่านี้ทำให้คุณภาพชีวิตเลวลงสร้างความทรมานต่อผู้ป่วยอย่างมากโรคเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมากในแง่การวางแผนระบบสุขภาพในประเทศต่างๆทั่วโลกเนื่องจากปัจจุบันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งรัฐบาลทั่วโลกต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการดูแลมิเช่นนั้นจะเกิดปัญหาใหญ่สหประชาชาติถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เร่งด่วนที่ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาและสร้างเครือข่ายทั่วโลกให้ความร่วมมือกันจากการตรวจโรคผู้ป่วยนอกร้อยละ 60-90 มาจากโรคเรื้อรังและสาเหตุของโรคต่างๆมาจากความเครียดสะสมเป็นตัวสำคัญการรักษาโรคเหล่านี้ใช้ยาอย่างเดียวไม่ได้ผลต้องแก้ไขเรื่องความเครียดโดยการบำบัดรักษาโดยการฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อการสวดมนต์การทำสมาธิการเล่นโยคะชี่โกงฝึกออกกำลังกายฝึกสติฝึกและอิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวันฝึกการหายใจเข้าออกสิ่งเหล่านี้จะทำให้ความดันโลหิตลดลงชีพจรเต้นช้าลงคลื่นสมองช้าลงและเป็นระเบียบมากขึ้นเรียกว่าผลของการผ่อนคลายจากการศึกษาสถาบันชื่อดังต่างๆทั่วโลกปรากฏว่าการรักษาผู้ป่วยเรื้อรังด้วยยาควบคู่กับการทำสมาธิการออกกำลังกายการฝึกลมหายใจและวิธีการต่างๆที่กล่าวมาแล้วสามารถช่วยให้อาการของโรคดีขึ้นทรมานน้อยลงหรือบางรายอาจหายขาดไปเลยก็มีปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะเป็นโรคเรื้อรังหรือโรคที่ไม่ติดต่อมากกว่าโรคติดต่อสาเหตุมาจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพอย่างไม่ถูกต้องเช่นการรับประทานอาหารจานด่วนการไม่ออกกำลังกายและการไม่ดูแลสุขภาพทางจิตใจได้แก่การฝึกสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาผ่อนคลายความเครียดส่งผลทำให้เกิดภาวะเครียดเกิดปัญหาสุขภาพจิตจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นโรคทางจิตมากขึ้นทุกวันหากเรามีสุขภาพกายแข็งแรงก็สามารถประกอบอาชีพหรือทำหน้าที่การงานได้อย่างสมบูรณ์สาเหตุที่ป่วยด้วยโรคพฤติกรรมเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการและการตามใจตนเองเช่นการชอบกินอาหารจังก์ฟู้ดอาหารขยะต่างๆเช่นป๊อปคอร์นฮอทดอกไส้กรอกพิซซ่าขนมปังกรอบมันฝรั่งและอื่นๆอีกมากมายจังก์ฟู้ดคืออาหารที่ให้คุณค่าทางสารอาหารน้อยแต่ให้ไฮแคลอรี่เป็นส่วนประกอบของเกลือและน้ำตาลไขมันไม่ดีหากบริโภคเป็นประจำทำให้สุขภาพแย่ลงและเกิดโรคร้ายต่างๆตามมาทำไมคนส่วนใหญ่จึงชอบบริโภคอาหารจังก์ฟู้ดก็เพราะว่าอาหารขยะเหล่านี้มีรสชาติที่อร่อยมีเครื่องปรุงรสที่เข้มข้นหลายชนิดทำให้ทั้งเค็มหวานมันบริโภคเข้าไปทำให้สมองหลั่งสารโดพามีนสารแห่งความสุขออกมาสร้างความพึงพอใจระหว่างบริโภคในแต่ละครั้งทำให้เกิดความต้องการในการบริโภคมากขึ้นเรื่อยๆหรือจะได้มีความสุขซ้ำๆมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าน้ำตาลไขมันพบในอาหารขยะมีคุณสมบัติทำให้เสพติดในลักษณะเดียวกับการเสพยาเสพติดเมื่อบริโภคซ้ำๆและเป็นเวลานานส่งผลทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อป่วยเป็นโรคต่างๆทานยาเคมีเข้าไปรักษาโรคหนึ่งแต่ไปทำลายระบบอื่นๆในร่างกายอีกดังนั้นสถาบันต่างๆทั่วโลกจึงรณรงค์ให้ผู้คนหันมาบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะเพื่อการป่วยจะได้ลดน้อยลงเพราะแต่ละโรคที่รักษาต้องใช้งบประมาณของแต่ละประเทศเป็นจำนวนมากและเป็นหายวนกลับไปกลับมานอกจากการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้วยังมีการส่งเสริมให้มีแพทย์ทางเลือกที่ใช้อาหารธรรมชาติบำบัดสมุนไพรดังกล่าวคือการรักษาทางกายยังมีอีกวิธีหนึ่งในการรักษาคือการรักษาทางจิต
โดยใช้ธรรมะบำบัดโดยวิธีการทำสมาธิเพื่อทำจิตให้สงบอารมณ์ความคิดเป็นบวกผ่อนคลายความเครียดการนำธรรมะมาใช้ในการบำบัดรักษาโรคเป็นวิธีการใหม่ปัจจุบันมีคนจำนวนมากนิยมนำมาปฏิบัติเพราะสามารถปฏิบัติได้ทุกเพศทุกวัยทุกเวลาทุกสถานที่ค่าใช้จ่ายน้อยไม่เพียงแต่บำบัดรักษาโรคทางกายและทางใจไปพร้อมๆกันยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยสามารถหายจากโรคร้ายและสุขภาพดีขึ้นโดยการบำบัดรักษาโดยการฝึกจิตที่เรียกว่าสมาธิการออกกำลังกายการเดินจงกรมการควบคุมการทานอาหารการล้างพิษด้วยการขับถ่ายเป็นแนวการบำบัดภาวะเจ็บป่วยด้วยความเชื่อที่ว่าภาวะความเจ็บป่วยและสุขภาพกายอ่อนแอสามารถบำบัดรักษาโรคและฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงโดยอาศัยความแข็งแรงทางจิตมาจากการศึกษาธรรมะประกอบจนเข้าใจถึงสัจธรรมตามความเป็นจริงไม่ยึดมั่นกับความเจ็บปวดของร่างกายด้วยความเข้าใจว่าชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธรรมดาของธรรมชาติการมีสติก่อให้เกิดพลังใจต่อสู้โลกใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างมีปัญญาแนวความคิดเรื่องโรคและความเจ็บป่วยทุกข์เท่ากับโลกเป็นปัญหาของมนุษย์ทุกคนที่บีบคั้นชีวิตที่จะต้องกำจัดออกไปมนุษย์ประกอบด้วยร่างกายและจิตใจซึ่งสัมพันธ์กันเมื่อมีโรคทางใจย่อมกระทบต่อร่างกายเพราะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้ามีจิตใจที่ดีเบิกบานมีความสุขผิวพรรณหน้าตาผ่องใสร่างกายแข็งแรงถ้ามีจิตใจที่ไม่ดีมีแต่ความเครียดทุกข์ใจเสียใจทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับสุขภาพกายก็จะเสื่อมโทรมภูมิต้านทานต่างๆก็จะลดน้อยลงทำให้เกิดโรคภัยต่างๆเช่นโรคกระเพาะโรคไมเกรนความดันเบาหวานมะเร็งและอื่นๆอีกมากมายการดูแลสุขภาพในแบบธรรมะบำบัดเราต้องดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงและมีความสุขร่างกายประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟแต่ละธาตุมีการเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ผันแปรตลอดเวลาส่งผลให้ร่างกายแปรปรวนป่วยไข้จิตใจก็ไม่สบายไปด้วยทำให้เกิดความทุกข์หวาดระแวงท้อแท้เครียดกังวลเป็นโรคซึมเศร้าหน้าตาก็ไม่สดใสอ่อนแอผิวพรรณก็หมองคล้ำสติทำให้จิตใจไม่ตกอยู่ในอำนาจของการแปรปรวนทางร่างกายเป็นการรักษาใจด้วยสติไม่วิตกกังวลไม่คิดฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ต่างๆเมื่อจิตสงบนิ่งมั่นคงเบิกบานมีความสุขร่างกายที่เจ็บป่วยจะทุเลาเบาบางหรือบางครั้งหายขาดไปได้เลยการบำบัดการเจ็บป่วยต้องแก้ไขที่สาเหตุที่เจ็บป่วยที่มาบั่นทอนสุขภาพแล้วสร้างเหตุปัจจัยใหม่ที่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงการบำบัดรักษาทางใจให้คนต้องให้มีความคิดบวกคิดแต่สิ่งที่ดีจิตใจต้องสงบนิ่งปัญญาจะเกิดได้เมื่อจิตสงบนิ่งจะรักษาสมดุลของร่างกายได้จึงผ่อนคลายความเครียดบรรเทาความเจ็บปวดจากโรคภัยช่วยเรื่องโรคซึมเศร้าซึ่งปัจจุบันเป็นกันมากซึมเศร้าถึงถ้าหากระดับรุนแรงก็มักจะฆ่าตัวตายช่วยเรื่องอาการนอนไม่หลับเพราะเกิดความรู้และเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปย่อมเกิดการปล่อยวางไม่ยึดติดเรื่องต่างๆเป็นเส้นทางช่วยสุขภาพจิตและกายให้ดีขึ้นการฝึกสมาธิการฝึกจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดบวกหรือลบอยู่ในภาวะอาการที่นิ่งสงบเป็นกลางโดยการหายใจเข้าและหายใจออกลึกๆยาวๆทำได้ทุกที่ทุกเวลาร่างกายจะได้รับออกซิเจนที่มากขึ้นเข้าไปในร่างกายก็จะทำให้สุขภาพค่อยๆดีขึ้นผลของการฝึกสมาธิบำบัดรักษาโรค 1. ผลของการทำสมาธิต่อร่างกายการทำสมาธิเป็นกระบวนการทางจิตมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก
มีผลต่อระบบการทำงานของร่างกายเนื้ออำนาจจิตการศึกษาทางสรีรวิทยาทำให้เห็นความเชื่อมโยงของกายและใจเป็นองค์ประกอบเดียวกันด้วยการใช้เทคโนโลยีตรวจวัดเช่นการตรวจวัดคลื่นสมองทำให้เห็นการทำงานของสมองในขณะที่เข้าสู่สมาธิเข้าใจความเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาจึงมีมากขึ้นมีงานวิจัยเกี่ยวกับผลการทำสมาธิถูกนำไปใช้ในการบำบัดรักษาทางการแพทย์หลายรูปแบบเช่นผลการวิจัยของสมาธิต่อโรคหัวใจหลอดเลือดภาวะป่วยเรื้อรังโรควิตกกังวลโรคผิวหนังการทำสมาธิส่งผลถึงกลไกการเปลี่ยนแปลงจากจิตสู่กายเนื่องจากระบบต่างๆในร่างกายมีความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนโดยจะชี้แจงให้เห็นความสัมพันธ์แบบของร่างกายแต่ละระบบดังนี้การทำสมาธิมีผลต่อความดันโลหิตสูงช่วยให้กล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่กดระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายคลายตัวลงหลอดเลือดสามารถขยายตัวได้มากขึ้นในระดับไนตริกออกไซด์มีฤทธิ์ต่อการขยายตัวของหลอดเลือดที่ควบคุมการบีบตัวของกล้ามเนื้อโดยตรงมีผลต่อระบบประสาทและสารสื่อประสาทที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือดที่เกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนต่างๆทั้งทางตรงและทางอ้อมอิทธิพลของจิตใจผ่านสมองสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดได้เมื่อวัดค่าการเปลี่ยนแปลงของอัตราการเต้นหัวใจและการแปรเปลี่ยนของความดันโลหิตดัชนีดัชนีที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันส่งผลต่อความเจ็บป่วยการทำสมาธิมีผลต่อการหายใจการหายใจเปลี่ยนไปตามสภาพร่างกายและจิตใจเช่นเมื่อออกกำลังกายการหายใจจะเร็วขึ้นถ้าอยู่ในภาวะกดดันทางอารมณ์การหายใจจะเร็วกว่าปกติการหายใจที่เกี่ยวกับจิตไร้สำนึกจะเชื่อมโยงกับอารมณ์และจิตใจการทำสมาธิมีผลต่อการปรับสภาพจิตใจมีผลต่อลมหายใจเข้าออกซึ่งเชื่อมโยงกับการเต้นของหัวใจเช่นการเดินจงกรมเดินไปมาทำให้อัตราการเต้นการหายใจลดลงสอดคล้องกับการและเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจมากขึ้นเมื่อเทียบกับการปล่อยให้หายใจด้วยตัวเองการทำสมาธิมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายความเครียดเรื้อรังมีผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายการฝึกสมาธิช่วยให้เกิดความรู้สึกมีความสุขสงบจิตใจผ่อนคลายช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและเชื่อมโยงต่อระบบประสาทตัวอย่างการทำการวิจัยมีคน25คนที่เข้าโปรแกรมฝึกสมาธิระยะเวลา2เดือนกับอีกกลุ่ม25คนเช่นกันไม่ต้องฝึกสมาธิระยะเวลา2เดือนเช่นกันเมื่อทำการวัดภูมิคุ้มกันของร่างกายเพื่อให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่หลังจากนั้น4เดือนพบว่ากลุ่มที่ฝึกสมาธิสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้สูงมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฝึกสมาธิการทำสมาธิมีผลต่อระบบสมองปัจจุบันการฝึกสมาธิได้รับการยอมรับจากซีกตะวันตกว่าเป็นหนึ่งในการบำบัดรักษาร่างกายและจิตใจเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ด้วยเหตุและผลที่เชื่อถือได้เป็นเวลาหลายพันปีที่มนุษย์เชื่อว่าคลื่นสมองมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของคนซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้ทำการพิสูจน์ความเชื่อนี้โดยทำการศึกษาคลื่นสมองของมนุษย์พบว่าขณะที่จิตใจอยู่ในสภาวะต่างๆสมองจะส่งคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันเช่นเมื่อคนเราตกอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดสมองจะส่งคลื่นความถี่ออกมาแตกต่างกันเมื่อเทียบกับตอนที่สบายใจนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเห็นด้วยกับนักปราชญ์สมัยโบราณเกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าพฤติกรรมของมนุษย์ได้รับอิทธิพลจากคลื่นสมองที่จะทำความดีหรือสร้างสรรค์คุณงามความดีก็ต่อเมื่อสมองได้รับการพัฒนาในระดับหนึ่งวิธีการที่จะพัฒนาคลื่นสมองที่ดีที่สุดก็คือการฝึกสมาธิการทำสมาธิมีผลต่อการตึงตัวของกล้ามเนื้อต่อระบบการย่อยอาหารการตัดสินใจการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆของร่างกายและระบบอื่นๆอีกมากมายทั้งหมดนี้ได้ผ่านการวิจัยและพิสูจน์มาแล้วสวัสดีค่ะ